หลายปีก่อนหนูแล้วก็ระหว่างเข้าฉากอยู่ที่อยุธยาจำได้แล้วก็นั่งเปลอยู่แล้วก็ข้างหน้าเป็นนาแล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะสักวันอยากจะมีนานะมีนาของเราเองนะคะแต่ก็คิดแบบฝันหวานอะคิดไปลอยๆค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คิดว่าอาจจะตั้งแต่เริ่มคือไปพอร์ตแลนด์แล้วก็เริ่มเห็นไอ้ movement ของการที่คนรุ่นใหม่เริ่มหันกลับมาปลูกอาหารเพราะว่าคือมันเป็นเรื่องของการพยายามออกจากระบบทุนนิยมคือมันมีภาพใหญ่กว่านั้นนะคะและอีกเรื่องที่คู่ขนานก็คือปฏิบัติธรรมคือ3 ปีหลังมานี้คือไปวิปัสสนาแบบเยอะมากค่ะ3 ปีไปมา10 คอร์สแล้วอะแล้วก็ธรรมะกับธรรมชาติอะมันเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นคือพอจิตมันเริ่มละเอียดขึ้นนะว่ามันเริ่มแบบมันสัมผัสกับธรรมชาติและเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการทำความเข้าใจตัวเองให้ได้อะคือต้องเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติก็เลยทำให้กลับมาเมืองไทยแล้วก็คิดว่าอะไรก็ไม่รู้ดลใจว่าเฮ้ยปลูกข้าวเรากินข้าวแต่ไม่เคยรู้เลยคือไอ้ผักหญ้าเหล่านี้ก็มันก็เหมือนไม่ยากมากใช่ไหมคะแต่ข้าวนี่สิมันเหมือนเป็นแบบสุดยอดของเกษตรกรรมอะธัญพืชอะแล้วดูมันแบบเราไม่มีความรู้เลยอะไม่รู้เลยว่ามันใกล้มากแต่ห่างมากแล้วก็คือคิดแค่นั้นตอนแรกคิดแค่ว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นชาวนาคือจริงๆแล้วคนมักจะรู้สึกว่าการปลูกข้าวมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเหนื่อยแล้วก็มันใหญ่มันเป็นแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆอ่ะแล้วทำไมไม่คิดถึงแบบเกษตรกรรมอื่นๆเช่นทำสวนประณีตสวนป่าหรือปลูกผักอย่างที่ว่าไปก่อนทำไมต้องอยู่ๆก็มาถึงคิดถึงข้าวเพราะว่าคืออย่างที่บอกอะค่ะคือมันเหมือนแบบเฮ้ยสุดยอดของเกษตรกรรมที่สุดของเกษตรกรรมของไทยอะคือปลูกข้าวไม่รู้ทำไมอะคือไม่มีนอกเหนือเหตุผลแต่เราไม่เคยสมบุกสมบันไม่เคยทำงานแบบไม่เคยใช้แรงงานแต่ก่อนนี้เห็นแดดก็ตัวดำแล้วอะค่ะเป็นเพราะว่าสำอางมากอะแบบโอ๊ยไม่โดนแดดไม่ชอบเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบเมืองอะแต่ว่าไปอินเดียมาเดือนกว่าตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมด้วยเดินทางอยู่เดือนกว่าคือผ่านอินเดียมาได้อะไรก็ได้แล้วเราว่าอินเดียนี่ไปที่ไหนยังไงครับอินเดียเนี่ยหลังจากปฏิบัติไปวิปัสสนามาได้ปียังไม่ถึงปีด้วยซ้ำค่ะแล้วก็เจอแฟนไง ก็เลยชักชวนกันไปอินเดียบอกเราไปแสวงบุญกันอย่างเงี้ยปฏิบัติธรรมก็เลยไปเลยเดือนนึงแล้วก็คิดว่าอันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนของลูกเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบอินเดียใครจะไปได้แล้วทุกคนก็บอกว่าเธอไปไม่ได้หรอกเธอเป็นแบบเธอไม่ชอบอินเดียแน่นอนเนี่ยดูจากธรรมชาตินิสัยแล้วอะแต่อยากไปแล้วก็อยากไปตอนวันวิสาขะตอนนั้นอายุ35พอดีก็คิดว่าอยากไปเห็นบรรยากาศหรือว่าเดี๋ยวไปอยู่ในแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้เดือนกว่านั้นน่ะคือมันเปลี่ยนชีวิตอะคือเหมือนเป็นการปฏิบัติธรรมครั้งใหญ่มากของเรา1 เดือนเป็นเมืองที่มหัศจรรย์อินเดียเนี่ยว่าคือมันนรกสวรรค์มันอยู่ตรงหน้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากคือไอ้ที่เรียนรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรเลยเกี่ยวกับตัวเองว่าเรานี่นะมันมีปฏิฆะมี aversions มีแบบตัณหามี cravings มากขนาดไหนกิเลสเราเยอะขนาดไหนอะแล้วก็สร้างเงื่อนไขให้ชีวิตตัวเองมากขนาดไหนคือเหมือนบอกตัวเองไงว่าฉันไม่ชอบอันนี้ก็เลยแบบสะกดจิตไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นแบบมันไม่ชอบจริงๆแต่ว่าพออยู่ในสถานการณ์ที่มันหนีไปไหนไม่ได้คือคุณต้องอยู่เดินไปแบบวันๆได้แต่กระโดดหนีขี้วัวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เป็นแบบก็ธาตุอะดินก็เดินไปสิอย่างเงี้ยเหมือนละการปรุงแต่งไปเยอะ